สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับปีพุทธศักราชใหม่นี้นะคะ2569ค่ะก็ถือโอกาสวันขึ้นปีใหม่ในวันนี้นะคะก็ขออวยพรส่งความสุขให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกคนเลยนะคะ ก็ขอรำลึกนึกถึงนะคะครูบาอาจารย์นะคะผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะคะทั้งครูทั้งทางโลกและทางธรรมก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่นำไม้ขิมครูอันนี้มาตีบรรเลงให้เพื่อนๆฟังกันนะคะที่บอกว่าเป็นไม้ขิมครูเพราะว่าไม้อันเนี้ยค่ะคุณครูทำให้นะคะแล้วก็เป็นไม้ที่รักมากเลยแล้วก็ตียากด้วยยังไงก็ลองรับชมรับฟังกันดูนะคะ